ฟันแบบไหนควรจัดฟันมาดูสัญญาณที่ควรรู้ฟันของแต่ละคนมีลักษณะและปัญหาที่แตกต่างกันบางคนอาจมีฟันเกยหรือฟันหักในขณะที่บางคนอาจมีฟันยื่นหรือฟันศกที่ไม่ถูกต้องปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความสวยงามของรอยยิ้มแต่ยังส่งผลต่อสุขภาพช่องปากและความมั่นใจมาดูกันว่าลักษณะฟันแบบไหนที่ควรจัดฟัน 1. ฟันยื่น 2. ฟันซ้อน 3. ฟันศกคร่อม 4. ฟันกัดเบี้ยว 5. ฟันห่าง 6. ฟันศพลึก และ 7. ฟันศพเปิดไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเคเซอร์อะไลเนอร์สามารถช่วยแก้ไขทุกปัญหาของคุณได้จัดฟันใสปัญหาก็จบพร้อมยิ้มมั่นใจกับรอยยิ้มใหม่ในแบบของคุณ